รักที่สุดในโลก เจดวิวสวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับช่องต้นข้าวแชร์ข่าววันนี้ทางช่องจะพามาพบกับคู่รักดาราที่น่ารักที่สุดในโลกน้องเจดกับน้องวิวค่ะเรียกได้ว่าคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งค่ะที่น่ารักที่สุดเรียกได้ว่าคนทั้งคู่มีความห่วงใยกันอยู่ตลอดค่ะเรามาชมภาพความน่ารักของคนทั้งคู่เลยค่ะก่อนที่ท่านจะรับชมยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ